วัสดีครับอธิวัตรกระถางปูนก็จะมาทำเกี่ยวกับเอารังกระดาษมาทำเป็นแบบการทำกระถางครั้งนี้ก็จะมีความสวยงามและวิธีการทำอย่างไรก็มาติดตามดูกันได้เลยครับสำหรับครั้งนี้ก็จะมีเทคนิคในการปั่นโฟมเพื่อที่จะลดแรงในการใช้แปรงลวดขัดความละเอียดของเม็ดโฟมก็อยู่ในขั้นถือว่าใช้ได้ในการปั่นการนำกล่องกระดาษมาก็ผ่าด้านข้างแล้วก็ขยายออกให้เป็นทางยาวแล้วเราก็มากำหนดค่ารูปแบบของกระถางบนตัวกระดาษก่อนสำหรับท่านใดมีกล่องใหญ่ก็สามารถทำได้ส่วนของผมก็จะอยู่ที่ความสูง25เซนความกว้างอยู่ที่20เซนซึ่งเป็นขนาดของกล่องสำหรับแบบที่กำหนดออกมาก็จะมีขอบบนที่2เซนแล้วก็โฟม2เซนบนล่างและก้นกระถางจะมีความหนาอยู่ประมาณเกือบ3เซนส่วนขากระถางก็อยู่5เซนในการกำหนดแบบออกมาได้เราก็จะมาตัดกระดาษด้านบนออกด้านหนึ่งส่วนด้านล่างไม่ต้องตัดเพราะว่าเราจะนำมาประกอบเพื่อที่จะให้กล่องกระดาษมีความแข็งแรงแล้วก็เมื่อตัดเสร็จเราก็มาขีดเส้นตามที่เรากำหนดไว้ส่วนโฟมเราก็จะมามาร์กเส้นอยู่ที่2เซนแล้วก็ทำการตัดเพื่อที่จะมาทำขอบหรือหลุมของขอบของกระถางจะโชว์ความเด่นของหลุมสำหรับโฟมก็มีความหนาอยู่ที่1เซนแล้วก็ความกว้างอยู่ที่2เซนที่เราทำการตัดเมื่อเราตัดโฟมเสร็จเราก็จะมาติดเทปกาว2หน้าเพื่อให้โฟมจะได้ไม่มีการขยับตัวแล้วก็การติดแน่นโฟมกับกระดาษในการทำแบบจะได้ง่ายเมื่อเราทำการติดโฟมเสร็จตามเส้นเราก็จะมาผ่าโฟมตามขอบให้เป็น45องศาเพื่อที่เวลาเราพับกล่องกระดาษเข้าด้วยกันโฟมจะได้ไม่ดันให้กล่องกระดาษเสียรูปทรงเมื่อเราทำการตัดโฟมให้ได้45องศาแล้วเราก็จะมาประกอบกล่องให้เข้ากันด้วยการติดเทปใสเพื่อกล่องจะได้มีความแน่นและก็แข็งแรงเวลาเราขึ้นปูนกล่องก็จะได้ไม่ดันตัวออกเมื่อเราทำการติดกล่องกระดาษเสร็จเราก็จะวัดมุมทั้ง4มุมให้เท่ากันเพื่อความบิดเบี้ยวของกระถางจะได้ไม่เสียรูปทรงพร้อมกับนำลวดมารัดให้มีความแน่นหนาเวลาเราขึ้นปูนอาจจะมีแรงดันของในการกดดันทำให้กล่องกระดาษขยายตัวไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการจากนั้นเราก็จะทำขาด้วยกระป๋องน้ำอลูมิเนียมนำมาวางลงทั้ง4มุมพร้อมกับใส่ทรายเข้าไป
ความหนาของทรายก็จะอยู่ที่5 เซนอยู่ที่ขนาดที่เรากำหนดขากระถางอยู่ที่5 เซนก็ปรับระดับทรายให้ได้เสมอเส้นแล้วก็ทำการถอดกระป๋องออกเมื่อเราเตรียมแบบเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาผสมปูนทรายในอัตราส่วน1:1เพื่อที่จะทำขอบแล้วก็การผสมสีฝุ่นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ท่านต้องการอยากให้เข้มมากก็สามารถเติมได้เยอะโดยสีไม่ไปทำลายความแข็งแรงของปูนในการอัดแล้วก็ใช้นิ้วอัดให้ได้ขึ้นมาถึงขอบโฟมแล้วก็ใช้ความแรงสักเล็กน้อยในการอัดเนื้อปูนจะได้กระจายกันแล้วก็ส่วนปูนที่เหลือเราก็จะมาผสมโฟมเพื่อทำขากระถางในการอัดขากระถางก็อัดให้เต็มก่อนแล้วก็ใช้นิ้วแหย่ลงเพื่อที่กระจายปูนให้ทั่วความหนาของขากระถางก็อยู่ที่5 เซนจากนั้นเราก็จะมาผสมปูน1ทราย1โฟม3 ส่วนเพื่อจะทำฐานกระถางหรือก้นกระถางจะมีความหนาอยู่ที่3 เซนในการผสมก็ให้มีความเหลวสักเล็กน้อยเพื่อที่จะเทได้ง่ายสำหรับปูนที่เหลือในระดับ3 เซนเราก็จะเขี่ยขึ้นให้เต็มขอบโฟมให้ล้นออกมาสักประมาณ1 เซนเพื่อที่จะรับเป็นบ่ารับชั้นต่อไปในการโรยปูนเราก็โรยเพื่อให้ปูนที่เราเทไปมีความแข็งตัวได้เร็วขึ้นเพราะปูนผงจะไปดูดเอาน้ำจากปูนที่เราเทลงไปทำให้มีการเซ็ตตัวและแห้งตัวเร็วมากขึ้นเมื่อการขึ้นฐานกระถางเสร็จเราก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ประมาณ10 หรือ 20 นาทีแล้วก็มาผสมปูนทรายโฟมปูนทรายก็ในอัตราส่วน1:1ส่วนโฟมก็อัตรา3 ส่วนแล้วก็เปลี่ยนจากสีฝุ่นสีดำแล้วก็มาเป็นสีแดงในการเติมโฟมก็ควรอย่าให้มีลมเพราะโฟมกระจายได้ง่ายในการผสมเราก็ควรพลิกปูนด้านล่างขึ้นมากบโฟมด้านบนการผสมง่ายขึ้นแล้วก็ให้มีความเหนียวสักเล็กน้อยอย่าให้มีความเหลวในการขึ้นรูปเราก็จะอัดใช้ฝ่ามือด้านนอกประคองแล้วก็ในการอัดปูนก็ให้มีความแรงสักเล็กน้อยเพื่อที่ปูนจะได้เข้าไปแนบกับแบบแล้วก็เนื้อปูนก็จะได้เต็มการขึ้นรูปก็สามารถขึ้นได้ยันขอบโฟมด้านล่างแล้วก็เผื่อขอบล้นออกจากขอบปูนมาก็อยู่ที่1 เซนความหนาของกระถางก็จะอยู่ที่2 เซนเพื่อความแข็งแรงของตัวกระถางและการผสมโฟมเข้าไปก็เพื่อที่จะลดน้ำหนักในการยกกระถางก็จะได้เบาการเคลื่อนย้ายก็จะได้ง่ายเมื่อขึ้นรูปเสร็จเราก็ปล่อยทิ้งไว้20 นาทีเพื่อจะทำขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บรายละเอียดเพราะปล่อยให้ปูนเซตตัวก่อนในการเก็บขอบเราก็สามารถที่จะยัดปูนหรืออัดปูนเข้าไปได้เต็มที่เพราะว่าปูนมีความแข็งตัวแล้วแต่ก็ยังแต่งได้อยู่ในช่วงนี้สำหรับในการเจาะรูก็จะมีในการใช้เหล็กแหลมทิ่มลงไปเพราะตอนนี้ปูน
มีระยะเวลาแล้วก็มีการแข็งตัวของเนื้อปูนหรือฐานกระถางก็สามารถยังเจาะได้อยู่จากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดขอบโฟมเพื่อที่เราจะผสมสีดำเข้ามาทำขอบอีกชั้นหนึ่งคือขั้นตอนสุดท้ายในการทำตัวกระถางการผสมปูนทรายก็ในอัตราส่วน1:1แล้วก็สีฝุ่นตามความต้องการของท่านหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการขึ้นขอบในการขึ้นขอบเราก็จะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ2 เซนสำหรับการขึ้นขอบก็ควรใช้ฝ่ามือด้านนอกประคองขอบกระดาษด้วยเพราะว่าขอบกระดาษมีความอ่อนเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรค้ำหรือประคองให้แข็งแรงแล้วก็ควรใช้ฝ่ามือประคองไปด้วยแล้วก็ใช้นิ้วกดปูนลงให้เสมอขอบแล้วก็เพิ่มความหนาของชั้นปูนก็อยู่ที่2 เซนเมื่อเราทำการขึ้นขอบเสร็จเราก็จะใช้เกียงหรือช้อนในการปาดหน้าขอบปูนด้านบนให้เรียบแล้วก็เสมอกันได้หลังจากการปาดหน้าหรือการแต่งขอบเสร็จเราก็จะปล่อยให้เนื้อปูนมีการเซตตัวอยู่ที่20 นาทีแล้วค่อยมาแต่งขอบอีกทีหนึ่งเพื่อปากกระถางจะได้มีความเท่ากันในการมองก็จะได้ไม่แตกต่างกันมากพอปล่อยปูนมีการเซตตัวสัก20 นาทีเราก็จะมาทำการแต่งขอบของปากกระถางความหนาอยู่ที่2 เซนก็โดยการใช้มีดคัตเตอร์ในการตัดปูนจะได้ออกง่ายแล้วก็มีความเรียบกว่าอุปกรณ์ชิ้นอื่นในการทำเมื่อทำการปาดหน้าปูนเสร็จเราก็นำปูนส่วนที่เหลือมาแต่งขอบที่ยังไม่เต็มดีก็ยังพอทำได้แล้วก็ใช้ฟองน้ำชุบปัดตามขอบปูนหรือตามรอยต่อของชั้นในของปูนให้เรียบเพื่อความสวยงามของกระถางแล้วก็ผิวกระถางจะได้ไม่ขรุขระมากสำหรับปูนที่เหลือเราก็สามารถใช้ราดไปกับก้นกระถางเพื่อจะได้เป็นสีของก้นกระถางไปในตัวและเพิ่มความหนาของชั้นปูนได้อีกในการแต่งเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องปล่อยทิ้งไว้1 วันแล้วค่อยมาทำการแกะแบบออกเมื่อผ่านไป1 วันปูนก็จะมีความแข็งตัวอย่างเต็มที่เราก็สามารถที่จะแกะแบบออกได้ในการแกะแบบแล้วก็แกะลวดแล้วก็ฉีกกล่องกระดาษให้ขาดเพราะการที่จะแกะออกเป็นแผ่นออกยากเพราะกระดาษมีความเปียกเมื่อเราแกะกระดาษเสร็จเราก็จะมาแกะโฟมในขั้นตอนแกะโฟมก็พยายามแกะออกให้หมดเพราะเวลาเผาโฟมจะได้ไม่ละลายติดกับเนื้อปูนสำหรับการทำงานวิดีโอชุดนี้ผมก็จะทำเป็นภาษาเดียวแล้วก็เป็นคลิปเดียวแล้วก็จะเพิ่มซับไตเติลการแปลภาษาของแต่ละประเทศทั่วโลกสามารถดูได้เป็นภาษาของ
แต่ละประเทศนั้นๆเพื่อลดจำนวนปริมาณลงเผื่อท่านผู้ติดตามแล้วจะรำคาญเพราะมี3วิดีโอแต่เป็นวิดีโอเดียวกันผมก็เลยพัฒนาขึ้นมาอีกเพิ่มซับไตเติลสามารถทำคลิปเดียวเผยแพร่ออกได้ทั่วโลกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในคลิปต่อๆไปเพื่อที่จะสรรหาในการทำแล้วก็เทคนิคที่ง่ายๆให้แก่ท่านจะได้ทำสะดวกไม่ต้องเกิดความผิดพลาดเมื่อการแกะโฟมเสร็จแล้วเราก็จะใช้กระดาษทรายมาแต่งขอบลบคมของปูนแล้วก็แต่งผิวให้เรียบสำหรับการขูดเอาหลุมโฟมก็จะใช้แปรงลวดเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการดึงหลุมโฟมออกมาสำหรับปูนแดงปูนปอร์ตแลนด์ก็จะมีความแข็งมากกว่าปูนเขียวในการขูดก็ต้องใช้การออกกำลังสักเล็กน้อยเพื่อที่หน้าปูนหลุมโฟมจะได้ออกมาเมื่อเราทำความสะอาดเสร็จเราก็จะขึ้นขั้นตอนต่อไปคือการใช้แก๊สในการเป่าเอาหลุมโฟมเพื่อที่จะเน้นหลุมโฟมให้มีความโดดเด่นและความแตกต่างจากการหล่อกระถางเพราะการปั้นกระถางจะมีความโดดเด่นและความสวยงามแล้วก็จะมีเสน่ห์มากกว่าการหล่อถึงการทำจะยากหรือใช้เวลาสักนิดแต่งานออกมาก็จะมีความสวยงามมากขึ้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเคลือบเงาของกระถางผมก็ใช้สี TOA ในการเคลือบเงาพอซื้อมานานแล้วก็เลยเหลือแต่ก็คุ้มฮะสีในการเคลือบเงากระถางก็ใช้ได้เยอะดีความเด่นชัดของเนื้อกระถางกับสีของปูนก็จะมีความเด่นชัดที่แตกต่างมากขึ้นมากกว่าเราไม่เคลือบเงาสีก็จะมีการแห้งตัวเร็วภายใน10 นาทีสีก็มีความแข็งตัวและแห้งตัวเราก็จะสามารถปลูกกระถางได้เลยไม่ต้องรอข้ามวันเวลาสีแห้งก็จะเป็นคล้ายๆพลาสติกหุ้มเป็นแผ่นฟิล์มบางๆในการหุ้มของกระถางที่เราเคลือบทำให้ติดอยู่ทนนานสามารถที่จะตากแดดตากฝนได้เพราะเป็นสีกันน้ำรั่วซึมได้ดีก็เหมาะสำหรับทำอ่างบัวกระถางปลาอ่างบัวหรือบ่อปลาในการใช้ทาต่อจากนี้ไปเราก็พร้อมปลูกต้นไม้สวยๆให้กับบ้านเราสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำงานก็สรรหาในการทำที่ง่ายที่สุดและอุปกรณ์น้อยที่สุดตามที่ท่านจะสามารถทำได้ท่านใดไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับผมก็จะตอบคำถามให้อย่างละเอียดหายข้อสงสัยของท่านก่อนจะลงมือทำสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ